ผมไม่ได้ออกทีวีผมไม่ได้ออกทีวีไอ้คนนี้ตัวจริงผมได้ออกทีวีด้วยแต่ผมมีคำถามนี้ว่าทำไมตอนที่คุณแต่งงานกันทำไมคุณไม่แบบกอดกันอย่างเดียวทำไมคือแต่งงานเนี่ยมันคือแบบมันต้องแบบมันต้องจูบ Let me show you what you're missing. Paradise.